ยึดกันหมดแล้วก็คือว่า4 ตัวมันไม่ยึดกันหมดเลยคือข้างบนยึดหนาแน่นอยู่แล้วข้างล่างมันจะไม่มีฐานก็ไม่เป็นไรครับผมใช่ครับโอเคครับขอบคุณDon't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong,